เกิดมันเสียไม่เค็มนะเดี๋ยวพ่อวนน้ำคืนนี้มาแบบยุ่ยมากเลยพ่อโอ้โหหนักมากเลยอุ้ยหนักมากอ่ะนี่เอาไปปั่นพริกได้ด้วยไม่ได้ปั่นพริกนี่มันเข้าครับทำไมว่ามันหวานไปแล้วแต่ตอนนี้มันแตกเลยครับมันแตก
วิเดียวสบาย ก็ปรับส่วนไม่ได้ทำเองไม่ได้ทำ ของดีจ้าผมว่าระดับถึงเขาใหญ่จริงๆนะทรายเนี่ยเขาเป็นมอบ